สวัสดีครับผมโจจากช่อง PJ Unzip นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยมีปัญหากับการชาร์จไร้สายของพวกตระกูล Apple นะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้ทั้ง iPhone Apple Watch แล้วก็ AirPods Pro พร้อมๆกันนะครับซึ่งแต่ละอย่างแม้มันจะชาร์จไร้สายได้ทั้งหมดนะครับแต่เวลาเราจะชาร์จพร้อมกันขึ้นมานี่อย่าง iPhone เวลาจะใช้ชาร์จก็ต้องใช้ MagSafe ต้องใช้อะแดปเตอร์20 วัตต์ AirPods ก็ต้องใช้แท่นที่Apple Watch ก็ต้องใช้อะไรของมันโอ๊ยไปมาสายพันกันวุ่นวายครับซึ่งวิธีเนี้ยเบลกินเขาแก้ครับโดยการเขาออกแท่นชาร์จที่มีชื่อว่า Belkin Boost Charge Pro T-in-1 นะครับซึ่งแน่นอนครับตามชื่อมันสามารถชาร์จได้ทั้ง3อย่างพร้อมกันด้วยความเร็ว Max Speed นะครับแถมหรูหราไฮโซด้วยครับและตัวนี้มันออกมาปีกว่าแล้วนะครับทีแรกผมก็กะซื้อมาใช้ครับแต่เดี๋ยวก่อนพอเช็คราคาเชี่ย5-6,000 บาทแล้วทุกวันนี้ก็หาได้ถูกสุดประมาณ 4,000 เกือบ 5,000 นะครับซึ่งมันก็ยังแพงไปอยู่ดีผมก็เลยหาตัวเลือกอื่นๆดูครับแต่กลับพบว่าเฮ้ยพวกยี่ห้ออื่นมันไม่มียี่ห้อไหนเลยนะครับที่มันชาร์จ MagSafe ที่ความเร็ว15 วัตต์ได้จริงๆส่วนมากมันจะชาร์จได้แค่ 7.5 ถึง 10 วัตต์ครับที่เห็นเขียนโฆษณาไว้ว่าชาร์จเต็มสปีด15 วัตต์20 วัตต์นู่นนี่นั่นตาม Shopee Lazada นะครับมันคือความเร็วของชาร์จ Android นะครับอันนี้ต้องไปดูดีๆนะครับที่ชาร์จได้เต็มความเร็ว MagSafe อะคือในไทยที่ผมเห็นก็คือมีของ Apple MagSafe กับของ Belkin ที่เป็นตระกูล Boost Charge นะครับมีอีกยี่ห้อหนึ่ง Love Power แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาตัวที่ชาร์จเต็มมาขายหรือเปล่าเอาละครับผมก็เลยคิดว่าที่ชาร์จไร้สายผมก็มีครบอยู่แล้วเลยจับมา DIY มารวมกันเลยดีกว่าผมก็เลยหาไอเดียในเน็ตครับปรากฏว่าก็มีคนทำไว้หลายแบบเลยนะฮะมีแบบสำเร็จรูปขายด้วยซึ่งราคามันก็ไม่ได้ถูกเหมือนกันและส่วนมากมันจะเป็นแค่แบบ 2 in 1นะครับคือชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จ Apple Watch แค่นั้นสุดท้ายผมไปเจอของท่านหนึ่งครับชื่อคุณคินฟันอันนี้ผมเจอในเว็บ Thingiverse นะครับซึ่งเป็นเว็บที่แบบแลกเปลี่ยน 3D โมเดลสำหรับปริ้นกันนะครับผมก็เลยเอามาโมนิดหน่อยเอามาเพิ่มฐานให้ใส่ชี่ไวเลสได้แล้วก็ขยายนุ่นนิดนี่หน่อยอะไรให้มันแบบใช้ได้ง่ายขึ้นครับครับก็ประมาณนั้นนะครับพอเราปริ้นเสร็จเราก็จะได้ของออกมาประมาณนี้ครับคือมีส่วนด้านล่างด้านบนแล้วเราก็ต้องเตรียมของพวกชี่ไวเลสพวกที่ชาร์จ Apple Watch MagSafe แล้วก็ไขควงน็อตนี้จะเป็นแบบน็อต M3 ขนาด6มิลนะครับจำนวน4ตัวแล้วก็ไขควงแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จครับผมพอเราเตรียมของครบแล้วก็ประกอบกันครับอันนี้ผมจะพิสปีดเรื่องความเร็วตอนประกอบนะครับเพราะว่าถ้าความเร็วจริงมันประมาณ10นาทีครับที่ผมประกอบไปส่วนที่ใส่ MagSafe หรือว่า Apple Watch นี่ก็แน่นใช้ได้นะครับคือฟิตเปรี้ยเลยคือไม่ถึงกับฟิตเปรี้ยครับคือใส่ได้ถอดได้ไม่ทำให้เป็นรอยครับถ้าใครกลัวเป็นรอยก็สามารถเอากระดาษทรายขัดตัวพลาสติกก่อนก็ได้นะครับให้มันมนๆแล้วเราก็จะใส่ได้ง่ายขึ้นครับครับก็แล้วเรื่องอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบการชาร์จเจอร์65 วัตต์ซึ่งรองรับ PD ของ Apple ครับสามารถใช้ MagSafe ด้วยความเร็วเต็มสปีดแม้ว่าจะเสียบ3ช่องก็ตามแต่ตอนเนี้ยของผมมันเป็น USB-C 2 ช่องแต่ผมต้องใช้ USB-A 2 ช่องผมก็เลยต้องใช้อะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งส่วนใครถ้าเกิดว่ามีแบบตัวชาร์จเจอร์แบบ3ช่องแบบนี้แต่เป็น USB-C ช่องหนึ่ง USB-A 2 ช่องและสามารถจ่ายไฟได้ครบกำหนดก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับแบบนั้นก็จะไม่ต้องต่ออะไรให้วุ่นวายเพิ่มเดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ
ครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการ DIY ในครั้งนี้ถ้าใครสนใจทำนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สำหรับโหลดโมเดลไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถไปทำตามกันได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ